วัสดีครับผมธีรเศรษฐ์ธนิมจัดนะครับจากเรื่องรถเรื่องเล็กครับการดูแลสภาพแอร์ให้มีสภาพการใช้งานเป็นปกติมีเทคนิคมากมายมีหลายวิธีนะครับเราเคยนำเสนอหลายๆเรื่องราวไม่ว่าจากเคล็ดลับจากอาจารย์หนึ่งจากอาจารย์สมปองก็เคยได้นำเสนอสาระเรื่องของเทคนิคในการดูแลระบบแอร์โดยผู้ใช้รถเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเทคนิคในการดูแลรักษาสภาพแอร์ด้วยการล้างตู้แอร์นะครับเรื่องของแอร์ไม่เย็นเป็นปัจจัยหนึ่งมาจากสาเหตุที่ตู้แอร์ทำงานไม่เต็มที่นะครับทีนี้การล้างตู้แอร์มันมี2วิธีนั่นคือการล้างแบบสมัยเก่าก็คือการล้างแบบเต็มระบบนั่นคือเป็นการถอดคอนโซลออกล้างทั้งระบบก็จะมีความยุ่งยากซับซ้อนอีกวิธีหนึ่งที่มีหลายๆท่านตั้งคำถามว่าระหว่างไอ้แบบเก่าที่ถอดคอนโซลออกกับอีกแบบหนึ่งคือไม่ต้องถอดตู้ออกแบบนี้ถ้าเราล้างแล้วมันจะดีไม่ดีอย่างไรก่อนที่จะไปสู่เรื่องระบบขั้นตอนของการล้างระบบแอร์เรามาทำความรู้จักกับการทำงานเบื้องต้นของแอร์กันก่อนว่าภายในตัวรถของเราที่มันมีแผงเหล็กอยู่แผงหนึ่งที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของแผงคอนโซลเจ้าแผงนี้มันจะทำหน้าที่ในการรับเอาน้ำยาแอร์ที่ถูกอัดมาจากคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ติดตั้งอยู่ภายในห้องเครื่องหรือว่าใต้ฝากระโปรงรถของเราเนี่ยไอ้เจ้าน้ำยาแอร์ตัวนี้จะมีความเย็นจัดแล้วก็วิ่งผ่านคอยเย็นจากนั้นจะมีพัดลมอีกตัวหนึ่งซึ่งภาษาช่างเขาเรียกว่าโบรเวอร์ทำหน้าที่ในการดูดลมจากในตัวรถหรือว่าบางรุ่นก็อาจจะดูดบริเวณหลังคอยเลยนะครับแล้วก็เป่าผ่านเจ้าตัวคอยเย็นซึ่งมันก็จะทำให้ลมที่ผ่านออกมานั้นมีความเย็นแล้วก็เข้าไปสู่ห้องโดยสารทำให้ภายในห้องโดยสารของเรานั้นมีความเย็นตามอุณหภูมิที่เรากำหนดนั่นเองแน่นอนนะครับระยะเวลาในการใช้งานยิ่งนานวันขึ้นอากาศที่ถูกเป่าผ่านแผงคอยเย็นย่อมนำพามาซึ่งเศษฝุ่นละอองหรือว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆนานามาติดบริเวณหลังแผงคอยนี้การสะสมนานวันก็ยิ่งทำให้แผงคอยนั้นที่มีรูเล็กๆที่เคยให้ลมผ่านได้อย่างสะดวกสบายถูกบดบังทำให้ลมนั้นไม่สามารถมาสู่ห้องโดยสารได้อย่างสะดวกมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อากาศภายในห้องโดยสารนั้นไม่สามารถสู้ความร้อนจากภายนอกได้เลยดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนั่นคือการล้างเพื่อเอาคราบสิ่งสกปรกเหล่านี้ออกไปให้หมดนั่นคือการแก้ปัญหาเรามาลองพิจารณาจากข้อเปรียบเทียบระหว่างข้อดีและข้อเสียกับการล้างตู้แอร์รถยนต์แบบถอดตู้และไม่ถอดตู้นะครับเริ่มจากการล้างตู้แอร์แบบไม่ต้องถอดตู้ข้อดีก็คือเราไม่ต้องรื้อคอนโซลการทำความสะอาดนั้นง่ายกว่าค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าใช้เวลาในการทำความสะอาดนั้นเร็วกว่าแบบถอดตู้ส่วนข้อเสียถ้าหากตู้แอร์ของรถเรานั้นสกปรกมากหรือมีอายุการใช้งานมันนานและไม่เคยล้างเลยอาจจะล้างได้ไม่สะอาดเท่ากับแบบการถอดตู้นะครับส่วนข้อดีข้อเสียแบบการล้างแบบถอดตู้การล้างตู้แอร์แบบถอดตู้ก็คือต้องล้างเอาแผงคอนโซลออกแล้วก็เอาแผงคอยเย็นมาทำความสะอาดข้อดีก็คือทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมแอร์รถยนต์จะสะอาดกว่าแบบระบบไม่ต้องถอดตู้สามารถตรวจสอบแล้วก็เช็คสภาพของตู้แอร์ได้แล้วก็สามารถประเมินอายุการใช้งานของแอร์รถเราได้เลยนะครับส่วนข้อเสียมีความยุ่งยากต้องรื้อคอนโซลใช้เวลาในการทำความสะอาดมากกว่าและที่สำคัญค่าใช้จ่ายสูงกว่าแบบไม่ถอดตู้เรื่องของการดูแลตู้แอร์รถยนต์นะครับนอกเหนือจากการล้างแล้วก็คือเรื่องของการดูดฝุ่นนะครับทำความสะอาดรถดูดฝุ่นภายในห้องโดยสารอยู่เป็นประจำนะครับและนอกจากนั้นการล้างถ้ากรณีที่รถของเราเป็นรถใหม่ๆนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานก็อาจจะมีการล้างรักษาระบบแอร์เป็นประจำสำหรับรถใหม่อาจจะล้างแบบไม่ต้องถอดตู้อาจจะเป็นทางเลือกที่ใช้ได้แต่สำคัญที่สุดคือควรเลือกร้านที่มีมาตรฐานนะครับและสำหรับรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานหลายปีแล้วและที่สำคัญไม่เคยล้างมาก่อนเลยแน่นอนครับคราบสิ่งสกปรกนั้นอาจจะมีการเกาะติดหนาสำคัญที่สุดก็คือแบบนี้ไม่แนะนำให้ล้างแบบไม่ต้องถอดตู้การล้างแบบถอดตู้สำหรับรถที่ใช้งานมาแบบไม่ล้างเลยมีประโยชน์มากๆอย่างที่ได้แนะนำไปแล้วนั่นคือการฉีดน้ำการล้างที่ระบบคอยเย็นเพื่อที่จะได้ทำความสะอาดอย่างทั่วถึงทุกซอกทุกมุมแน่นอนรถของเราจะได้กลับมามีระบบแอร์ที่สะอาดและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น
เป็นเหตุและเป็นผลกันนะครับสำหรับการล้างตู้แอร์แบบถอดและไม่ถอดตู้นะครับแต่ก็จะมีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมลองไปฟังข้อเสนอแนะอีกวิธีหนึ่งจากช่างหนึ่งที่เป็นหนึ่งเจริญการช่างการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดคือมันก็ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายแต่มันก็มีผลตามมาเราต้องดูว่าร้านไหนที่เราไว้ใจได้เชื่อใจได้ผมไม่ได้ว่าล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดไม่ดีคือผมบอกว่าเราควรไว้ใจว่าร้านบางร้านก็ทำดีทำสะอาดใส่ใจก็มีแต่บางร้านก็ล้างเอาแค่ผ่านๆเพื่อเก็บตังค์จบงานพอล้างเอาแบบผ่านๆฉีดน้ำยาเข้าไปมีสารน้ำยาตกค้างสารน้ำยาตกค้างนี่แหละครับจะมากัดก่อนตัวตู้แอร์อย่างในกรณีอย่างนี้คือลูกค้าเขาไปล้างแบบไม่ถอดมาได้2 เดือน 3 เดือนพอล้างแบบไม่ถอดได้ 2-3 เดือนปุ๊บเนี่ยน้ำยากัดก่อนตู้แอร์แล้วรั่วอย่าลืมนะครับน้ำยาตัวนี้สามารถกัดก่อนตู้แอร์ซึ่งเป็นมีเนียมได้แล้วเรานั่งสูดลมหายใจอยู่ในรถตลอดเวลาเนี่ยอันนี้คือผลเสียอย่างมากเลยนะครับครับอย่างที่อาจารย์หนึ่งได้ให้ข้อเสนอแนะเอาไว้นะครับน่าจะเป็นแนวทางที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปเลือกปฏิบัติกับการพิจารณาในการตัดสินใจที่จะเอารถของเราไปยังศูนย์บริการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกันที่เราจะเลือกร้านเลือกศูนย์บริการที่ล้างตู้แอร์ก็ดูนะครับดูว่ามีประวัติเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีอาจจะถามจากเพื่อนๆหรือว่าหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่าศูนย์บริการนั้นมีประวัติที่ดีไหมแล้วก็การบริการเทคโนโลยีเขาเป็นอย่างไรเพราะว่าการล้างตู้แอร์แบบไม่ต้องถอดมันก็มีข้อดีเยอะนะครับแต่ข้อเสียก็ตามมาก็มีนะครับฉะนั้นแล้วในโลกใบนี้มันก็ใช้อะไรก็ตามใช้อย่างมีเหตุมีผลนะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับมีประโยชน์ก็อาจจะต้องมีโทษถ้าเราเลือกใช้พิจารณาอย่างไม่ถูกต้องเพราะนั้นแล้วการที่เราจะล้างแบบไม่ถอดตู้นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถเลือกปฏิบัติและก็ทำได้นะครับแต่ในกรณีที่รถของผู้ชมนั้นเป็นรถที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับแล้วก็ไม่ได้ล้างบ่อยๆแล้วก็มีการอุดตันของระบบแอร์ความเย็นเริ่มไม่มาและสู้แดดภายนอกไม่ได้ละลักษณะนี้บางทีเราอาจจะต้องยอมจ่ายมากขึ้นแล้วก็ไปปรึกษาอย่างร้านหรือช่างซ่อมที่เรามีความเชื่อใจแล้วก็รู้ว่าเขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะนะครับแล้วก็ไปให้เขาตรวจดูเพราะว่าการล้างทั้งระบบนั้นอาจจะต้องเสียเวลาอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่มันอาจจะมีการตรวจเช็คจุดอื่นๆนะครับประกอบไปด้วยเพราะว่าการที่ล้างแบบต้องถอดตู้นั้นมันต้องยกคอนโซลออกมาใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วการตรวจเช็คระบบอื่นๆบางทีรถเราใช้เกิน8 ปีระยะเวลา 200,000 กิโลหรือแสนกว่ากิโลแล้วระบบตู้แอร์เนี่ยมันอาจจะมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากแค่ตัวคอยเย็นมันเริ่มรั่วหรือแค่อุดตันมันอาจจะมีระบบข้อเชื่อมต่อตามท่อมีการรั่วซึมอาจจะมีการเปลี่ยนมีการตรวจเช็คไปในตัวด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วเราก็ลองเลือกดูนะครับว่าถ้ารถของเรายังใหม่ๆการเลือกปฏิบัติแบบไม่ต้องถอดตู้อาจจะทำได้แต่ก็ต้องเลือกดูประวัติของร้านที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็กรณีที่มีอายุการใช้งานมากๆก็ลองพิจารณาเลือกร้านที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ล้างระบบทั้งตู้ไปเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเราทุกๆสัปดาห์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ